อกไตกับล้างไตเหมือนกันหรือเปล่าเดี๋ยววันนี้หมอเล่าเรื่องนี้ให้ฟังนะคะวันนี้หมอจะเล่าถึงรายละเอียดสำหรับการฟอกไตกับการล้างไตค่ะว่าเหมือนกันหรือเปล่านะคะดังนี้ค่ะขั้นแรกนะคะการฟอกไตกับการล้างไตค่ะก็คือหมอคิดว่าน่าจะเป็นความหมายเดียวกันเลยนะคะก็คือเป็นการขั้นตอนของการบำบัดทดแทนทางไตเหมือนกันค่ะสำหรับผู้ป่วยไตที่ไม่สามารถที่จะรับยาได้แล้วนะคะเป็นทางสุดท้ายแล้วเนี่ยค่ะคุณหมอก็จะแนะนำไปรับการบำบัดทดแทนทางไตนะคะซึ่งการบำบัดทดแทนทางไตค่ะสามารถทำได้ทั้งหมด3วิธีนะคะอันที่1ก็คือการฟอกไตนะคะในกรณีนี้ค่ะเรามักจะหมายถึงการฟอกไตทางเส้นเลือดนะคะกรณีที่2ก็คือล้างไตทางช่องท้องนะคะเรามักจะใช้คำว่าล้างไตนะคะทางช่องท้องและอย่างที่3ก็คือการรับการปลูกถ่ายไตค่ะแต่ว่าในคำพูดที่เวลาคุณหมอจะแนะนำเนี่ยค่ะเรามักจะพูดว่าถ้าเกิดคุณหมอพูดว่าฟอกไตอะค่ะในความหมายมักจะหมายถึงการฟอกไตทางเส้นเลือดนะคะแล้วพอพูดถึงการล้างไตเนี่ยค่ะก็มักจะหมายถึงการล้างไตทางช่องท้องนะคะมักจะแยกกันด้วยความหมายนี้ค่ะอย่างไรก็ตามนะคะถ้าเกิดหมอจะพูดว่าฟอกไตแต่ว่าหมายถึงทางช่องท้องได้หรือเปล่าอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นความหมายที่พูดได้เช่นกันนะคะหรือว่าถ้าเกิดพูดว่าล้างไตแล้วมาล้างไตทางเส้นเลือดได้ไหมหมอก็คิดว่าก็อาจจะได้เช่นกันนะคะโดยความหมายทั่วไปมักจะหมายถึงตามที่หมอบอกไปนะคะก็คือฟอกไตมักจะเป็นหมายถึงฟอกไตทางเส้นเลือดนะคะล้างไตหมายถึงล้างไตทางช่องท้องค่ะอย่างไรก็ตามสามารถที่จะใช้สลับกันได้นะคะดังนั้นถ้าเกิดว่าจะถามคุณหมอนะคะว่าที่คุณหมอแนะนำเนี่ยค่ะจะเป็นทางเส้นเลือดหรือว่าจะเป็นทางช่องท้องกันแน่อย่างนี้ก็คือถามในความหมายไปเลยนะคะอย่างเช่นฟอกไตคุณหมอหมายถึงว่าฟอกไตทางเส้นเลือดใช่ไหมหรือว่าหมายถึงฟอกไตทางหน้าท้องอย่างนี้เป็นต้นนะคะถามรายละเอียดไปเลยนะคะการที่หมอแนะนำว่าจะเป็นฟอกไตทางเส้นเลือดนะคะหรือว่าจะเป็นการล้างไตทางช่องท้องเนี่ยค่ะจะมีความหมายแค่นั้นนะคะก็คือเป็นการบำบัดทดแทนทางไตค่ะแต่ว่าในกรณีนี้ค่ะมักจะยังไม่ได้สามารถบอกได้นะคะว่าจะต้องรับการฟอกไปตลอดหรือเปล่านะคะโดยทั่วไปก็คือว่าถ้าเกิดเป็นฟอกไตทางเส้นเลือดค่ะอาจจะต้องฟอกตลอดในเคสที่เป็นไตเรื้อรังนะคะเป็นมาเรื่อยๆค่ะระยะ3ไตระยะ4ไตระยะ5แล้วก็คุณหมอให้รับการฟอกเลือดอย่างนี้ก็จะต้องฟอกตลอดนะคะแต่สำหรับผู้ป่วยบางรายค่ะเช่นเป็นไตเฉียบพลันหรือว่าเป็นไตเรื้อรังแต่เป็นไม่เยอะแล้วก็มีไตเฉียบพลันซ้อนทับจำเป็นที่จะต้องฟอกเลือดไตชั่วคราวในกรณีนี้อาจจะฟอกแล้วก็ไม่ต้องฟอกตลอดนะคะอันนี้ก็จะขึ้นกับหลายๆเหตุผลเช่นค่าการทำงานของไตของเดิมเป็นยังไงแล้วก็ตอบสนองกับการรักษาหรือไม่นะคะแตกต่างกับในเคสที่เป็นคุณหมอแนะนำให้ล้างไตทางช่องท้องค่ะเรามักจะแนะนำผู้ป่วยล้างไตทางช่องท้องในกรณีที่เป็นไตเรื้อรังและต้องรับการบำบัดทดแทนทางไตระยะยาวนะคะจะหมายถึงในกรณีที่ถ้าล้างไตทางช่องท้องเนี่ยค่ะมักจะหมายถึงในผู้ป่วยที่ต้องล้างไปเรื่อยๆนะคะจะไม่ได้สามารถหยุดล้างไตได้ค่ะนอกจากนี้นะคะในผู้ป่วยที่ฟอกไตทางเส้นเลือดนะคะกับล้างไตทางช่องท้องเนี่ยค่ะถ้าเกิดว่ารับการรักษาไปสักระยะหนึ่งนะคะอาจจะมีการเปลี่ยนสลับกันก็ได้นะคะอันนี้ก็จะขึ้นกับสถานการณ์ของผู้ป่วยแล้วก็คุณหมอก็จะเป็นผู้พิจารณาให้นะคะอย่างเช่นว่าถ้าเกิดตอนแรกล้างไตทางเส้นล้างไตทางช่องท้องไปสักระยะหนึ่งใช่ไหมคะแล้วก็เกิดช่องไม่ดีมีการติดเชื้อในช่องท้องอาจจะต้องเปลี่ยนมาเป็นฟอกไตทางเส้นเลือดนะคะหรือว่าถ้าเกิดฟอกไตทางเส้นเลือดนะคะแล้วก็ฟอกทีไรเกิดปัญหาทุกทีเช่นฟอกแล้วก็ฟอกไม่สำเร็จนะคะพอเวลาฟอกก็มีความดันต่ำอย่างนี้เป็นต้นนะคะคุณหมอก็อาจจะให้รับการพิจารณาเปลี่ยนไปล้างไตทางช่องท้องก็ได้นะคะวันนี้หมอก็เลยนำเรื่องนี้มาฝากกันค่ะเรียนรู้เรื่องไตกับหมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัญญมลสวัสดีค่ะ